พที่สุดกับบาสที่สุภาพน้อยที่สุดหาให้ตอบพร้อมกันลองตอบชื่อพร้อมกัน1 2 3เอครับ อุ้ย คุณว่าชัดเจน ได้1 ครับ2 3จินวุกครับจินวุกครับ อุ้ยมีผสมใครนะ จินวุก เรามีไม่ชอบใครไหมลูกผมครับตอนแรกนี่จำได้ตอนแรกก็คือไอพีมไงไอคน พิม นี้ พ์ทุกคนอ่ะพิมพ์ทุ ไม่ กคน คนนี้ไอเนี่ยเหรอดาวติ๊กต็อกที่แบบเห็น อ๋อ กันดูกันอันนี้ เฮ้ยแต่กี้เอพูดว่าทุกคนอะ ไอพีมมันสู่เหรอผมดูผมก็ ไอ้คนนั้น มีเหม็นว่ะ หนึ่งเหตุการณ์ที่อีกฝ่ายเคยทำให้เราโกรธหรืองอนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้คือเรื่องอะไรที่อยู่ดีก็มึนไม่จังพรุ่งนี้จะทำอะไร แล้วอยู่ดีก็ไม่ตอบ อันนี้ผมดีเฟนต์ได้เลยปะเนี่ยผมไม่เคยเมินคุณนะครับคุณก็เคยเมินผมเหมือนกันแหละ เอาแล้ว นี่จะบอกว่าคอนเสิร์ตบัสนะคะพวกเราไม่ได้ไป เราติดภารกิจ ทีมเราไปดูแล้วบอกยังไง รีวิวสิสนุกบ้างหน่อยเป็นไง สนุกมากดีมาก คอนเสิร์ตบัสใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันชาย เธอมองตาเธอมาจับใครสุด เอาแบบไม่อวยนะ อันนี้พูดแบบเป็นกลางเอ อวย ไม่ได้อวย คือเอางี้น้องทุกคนเก่งอยู่แล้ว แต่นี่แบบ นี่เมนเอ คนนี้เขาไม่เป็น ส่วนป้าเบนจังก็เป็นแบบมาจากเอนะคะ น่ารักแต่จริงๆทุกคนเก่งหมดเลยใช่ความสามารถมานานมาก วันนี้ก็จะได้เจอน้องทั้งสองคน วันนี้เจ้า2ใน12ก็คือเอาจ่างกับเอมา มาขึ้นรถ แล้วถ้าใครอยากให้คู่อื่นมาคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราไปถามพี่ยงแล้วแต่ลง ได้เดี๋ยวเรา แต่ลงกู เดี๋ยวเราจะพยายามจริงๆเราพยายามแมทช์ตามที่ทุกคนเรียกร้องมาเลย แต่ว่าคิวมันจะไม่ได้ไง ใช่แต่ว่า ใครได้ก่อนแล้วก็เลยให้มาก่อนเท่านั้นเอง ซึ่งวันนี้จังเลยจะมาคาราคาซังค่ะ ถูกต้องมาให้เขารักกันมากกว่าเดิม แต่พูดเรื่องคอนเสิร์ตนะที่สนุกใช่ปะจริงๆเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนี้ที่กูติดมากๆเลยนะกูอยากให้พวกมึงดูมาก มึงเรื่องเดียวกูแน่นอน มึงเรื่องเดียวกูแน่นอน เมื่อกะโล แท็กซี่ไดเวอร์3ใช่ไหม ทุกคนใครดูแท็กซี่ไดเวอร์บ้าง ใครเคยดู เกาหลีมันโคตรเก่งเลย ไหนเราก็ดูทั้ง3คนแล้วเรามาเล่ากันเมามอยหน่อยฉันชอบพูดเรื่องหนังกับพวกเธอ จริงๆอ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องย่อให้ฟัง ถ้าใครฟังตอนนี้ต้องอยากไปดูตามแน่นอนคือ มันเป็นเรื่องราวของแท็กซี่ VIP เป็นการให้บริการของแท็กซี่ VIP ที่เรียกว่าแท็กซี่สายรุ้งซึ่งเขาไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดาจ้ะแต่เขาเป็นเหมือนแท็กซี่ที่แบบเป็นเหมือนผู้พดุงคุณธรรมความยุติธรรมถูกให้กับเหยื่อที่กฎหมายคุ้มครองไม่ได้หรือไม่ได้ให้ความยุติธรรมของเขาแก๊งเนี่ยเขาจะไปเอาความยุติธรรมทวงคืนมาให้คือก้อยว่าถ้าใครชอบสไตล์หนังฮีโร่ที่มันไม่ใช่ต้องเป็นฮีโร่แบบมาวิลแต่มันเป็นแบบเบสที่เป็นคนจริงๆชอบแน่นอน ซึ่งพระเอกเนี่ยชื่อคิมโดกี ทำไมว่าทำหน้ากระยิมกระหยอก เขาเท่คือมันคูลแล้วเขาเท่นึกออกปะจะเล่าให้ฟังคร่าวๆคือเขาเป็นอดีตทหารหน่วยรบพิเศษที่เป็นเหยื่อของความไม่ยุติธรรมทีเนี้ยเขาก็เลยตัดสินใจด้วยความสามารถของเขามาอยู่ในแท็กซี่สายลุง มันเป็นหนึ่งในทีมถูกต้องเป็นหนึ่งในทีมใช้ความสามารถของเขาเนี่ยมาทวงความยุติธรรมให้กับเหยื่อคือตัวเขาเองด้วยแล้วก็เหยื่อคนอื่นด้วยคือคนที่จะเท่อะมันแบบมันมีความสามารถแล้วมันเอามาใช้เธอเข้าใจว่าเวลาเราทำอะไรกันเป็นทีมอะมันเอเนอร์จี้มันมาถูก ไอ้มีนอะทำไมเล่นบทนี้นะอุ้ยจริงเหรอไม่ใช่ตัวจริงอะคือเขาคืออีเจฮุนใช่ป่ะทุกคนซึ่งก็อยากติดตามเขาอยู่แล้วชอบมาตั้งแต่เรื่องมีเรื่องหนึ่งที่ชอบมาก The Art of Negotiation เขาก็เล่นดีเป็นคนที่เล่นดีมากๆคนนึงฉันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฟินคนนี้เล่นเก่งแล้วจริงๆมันมีตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวผู้หญิงที่มันเป็นตัวซัพพอร์ตแล้วก็เล่นดีมากนะคะที่เขาจะมีความเล่นเป็นแฮกเกอร์แล้วก็ทำงานเป็นทีมเหมือนกันมีตัวละครที่เป็นเท่าแต่แล้วมีตัวละครที่เป็นแบบฝ่ายจากช่างกลอีกคือก็รู้สึกว่ามันบาลานซ์ระหว่างตัวหลักกับตัวแบบประกอบได้แบบเนียนอะนุกเขาเรียกว่ากลมกล่อม yes yes เธอเลยฉันจะบอกว่าเคมีของเขากับแฮกเกอร์คือมีความแบบมึงไปเล่นปะคือ energy มัน flow เว้ยกูเล่นเธอเล่นภาคสีแน่เลยเล่นภาคสี คือ energy มัน flow คือมันอาจจะไม่ได้เป็นโรแมนติกแต่ว่าความเคมีมันทำให้เรารู้สึกจิ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจชอบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะถ้าอยากคิมโดกีแล้วมึงคือชื่ออะไรชื่อเกาหลีคิมโดนัทเข้าใจไหมโรสสตรอเบอรี่เข้าใจไหมคิมโดกีคิมโดนัทจบเลยอะไรวะเป็นแฮกเกอร์คือเอางี้กลับมาที่เรื่องนี้คือฉันรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือจะแบบว่าโน้มน้าวให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้แล้วกันมันเป็นเรื่องที่แบบทันสมัยทันต่อเหตุการณ์มันฟีลเรื่องแบบว่าห่อแต๋วแตกของพี่พจน์อานนท์คืออย่างงี้คือวัยขนาดวันนั้นใครนะพี่เขาตกกันที่4 โรง 17อะแบบอยู่ในโรงแล้วคือมันไวกว่านั้นซึ่งเขาอะ
เอาปัญหาสังคมของประเทศเขาเนี่ยมาตีแผ่ขยาย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่น3ประเด็นของเขามันใหญ่ขึ้นอีกอันนี้มันจะเป็นเรื่องของแบบอาชญากรรมญี่ปุ่นกับเกาหลีแต่ว่าสเกลของซีซั่น3แบบมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วก็โปรดักถูกต้องประเด็นใหญ่ขึ้นโปรดักชั่นใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังว่าแบบเฮ้ย3จะเป็นยังไง จริง มันปังค่ะไปดู แต่ดูที่วิวนะคะทุกคน ดูที่วิว ดูที่วิว ได้ทีเดียว คือจะบอกว่าซีซั่น1ซีซั่น2อ่ะมันอยู่ในวิวแล้วเพราะฉะนั้นใครกำลังจะดูซีซั่น3อ่ะคือดู1 2ยาวๆได้เลย ถูก จะได้แบบตาม3แบบเข้มข้นเพราะว่าถ้าโดดไปดู3เลยบางทีมันอาจจะเก็ตไม่หมดไปไล่ดูตั้งแต่1 ถึง 2 น้องบอกว่า1-2นะคะน้องแท็กซี่ไดเวอร์ดูฟรีจนถึงสิ้นปีวันหนึ่ง เอาล่ะ แล้วถ้าช่วงเฟสติฟเนี่ยเธอไม่ต้องไปอะไรเข้าไปดูเลยค่ะ จริงๆเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะช่วงที่แบบหยุดนานๆอย่างเงี้ยเรานั่งดูซีรีส์จะนั่งดูคนเดียว แล้วกินป๊อปคอร์น หรือกินของที่อยากกิน hot chocolate แล้วซับไทยทุกวันศุกร์เสาร์และอันนี้เป็นเรื่องของวิวออริจินอลด้วยเพราะฉะนั้นดูได้ที่วิวอย่าง Only เท่านั้น อ่ะ น้องมาแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนเราน้องรอแล้ว ไป อยาก ฟัง ให้น้ ข อ อง ง รอ เด นา วี่ น ก่อน จริงเราติดเมาส์ไป เงี้ย ยินดีต้อนรับสู่คาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปเคลียร์ปรบมือ เธอกลัวข่าวหรือเปล่า ผมนึกว่าเล่นฮาโลวีนกันตอนแรกผมดูผมก็นึกว่า เขาใส่เฉพาะคอสตูมแบบคาราคาซังช่วงฮาโลวีนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆค่ะมันเราจะไปเป็นเดวิลในการที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรวัดใจแต่ว่าเมื่อคืนพี่ฝันร้ายจัง ทำไม พี่ฝันว่าพี่โดนควายควิดวันนี้พี่จะถอดโอ๊ยทุกคนถอดออกไม่งั้นมันจะเป็นแบบคารากินีเอาวันนี้สีแดงเป็นการากินีวันนี้เรื่องจริง วันนี้สีแดงเป็นกาลากินีเลยต้องถอด เอาออกไปเลย อ๋อคือเมื่อกี้ที่แต่งตัวกันตั้งนานคือเพื่อมาขึ้นรายการแล้วก็ถอดออกเหรอ ถูก ใช่ ในบาซ่าจริงๆแล้วเราเคยเจอแบบจริงๆจังๆแค่4คนก็คือจังพีมอารัน แต่เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเธอเป็นคู่ตีคู่กัดจริงไหม จริงไหมเหรอปกติคาราคาซังเขาจะมาตีกันใช่ไหมของผมปกติจริงคู่นี้เป็นคู่ที่ตีกันน้อยมาก เอาหรอ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตีกัน และอะไรรู้ไหมวันนี้แหละคือวันแรกที่ตีกัน ใช่วันนี้ตีตั้งแต่แรกเลยเมื่อเช้าตีกันก่อนว่า วันนี้ใส่ชุดอะไร เพราะว่า จะด้วยเหรอ ใช่ตอนแรกนัดกันว่าสีดำไหมสีดำแล้วผมก็พิมพ์ไปว่าเอใส่ไงอ่ะแล้วเอก็ส่งมาแล้วก็นั่นแหละเป็น conversation แรก คื ข อ องวันนี้ ปกตินี่จะเป็นการนัดกันทุกงานเลยไหมเวลาเราออกถ่ายรายการหรือออกอะไรก็ตาม ปกติถ้าสมมติมันเป็นแบบว่ารายการแบบที่ใส่ชุดตัวเองเงี้ยก็จะมีนัดกันก่อน อ๋อ เดี๋ยวมันจะแบบมีคนใส่สูทกับคนใส่เสื้อยืดไปมันจะแตกต่างกันเกินไป แล้วเคยเจอแบบนั้นปะเคยเกิดเหตุการณ์แบบ เคย นั้น เกิด ปะ เหตุการณ์นั้น แล้ว ตอน คนแบบไหนมักจะใส่สูทแล้วคนแบบไหนจะไม่ใส่ นิกครับวันนั้นเขานัดกันว่าเราใส่สีดำเราไปดูคอนเสิร์ตได้เราใส่สีดำเสื้อยืดสบายๆ เอา มี แบบ คีย์เวิร์ดว่า casual ชิวๆมีคีย์เวิร์ดว่าชิว เออ ๆวันนั้นผมก็ใส่ชุดเสื้อยืดใส่อะไรไปคนอื่นก็ใส่อันนั้นนี่ใส่สูทมา แล้วก็บอกว่าอันนี้แหละชิวของผม คือมันให้เกียรติเพื่อนใช่ไหม ไม่ชัดเจน เป็นการให้เกียรติเพื่อน งั้นอันนี้คือเมาส์โบ่งใช่ไหมแต่เมาส์เอนิดนึงครั้งแรกที่เจอคนเนี้ยรู้สึกยังไงเห็นคนนี้แล้วมีทัศนคติกับคนนี้ยังไง เขาบอกคุณอายุใกล้กันใช่ไหม เท่าเลยปะ ใช่ เท่ากันเลย เท่า อัน กั จริ น งคือเขาเป็นตอนแรกเหมือนเขาจะเป็นพี่ผมแต่ว่า เหมือน จริงคุยไปคุยมาเขาก็เป็นรุ่นเดียวกับผม อ๋อ เพ โอ ราะว่า เค เกิดด้วยกัน แล้วเป็นรูเมทกันด้วยตอนไป เป็น ญี่ปุ่นอ่ะ roommate ใช่ไหม ใช่เป็นรูเมทญี่ปุ่นนี่มันมีหลายคู่นะมันไม่ใช่แค่ผมกับเอไง แต่ว่าคุณอะใช้เวลานานที่ แต่ สุด ว่าใช่ ปะ แต่เป็นคู่ที่นานที่สุดผมว่าเขาเป็นคนดื้อเงียบ อ่ะ คือแบบว่าเห็นมัมมี่ทั้งหลายเขาก็จะแบบน้องเอแบบว่าเอาจริงเขาแอบดื้ออยู่ เออ ดื้อแบบเขาสู้คนอยู่นะ เธอว่าเธอกับเอใครดื้อกว่ากัน คุณ เอา ดู จ ไหม ริงๆคือทุกคนที่ดูเนี่ยจะบอกว่าผม แต่ว่าความจริงผมว่าเอครับ นี่แหละนี่คือการเริ่ม ใช่ แต่ไหนๆคุณเป็นรูมเมทที่ยาวนานของเขาขอวัดนิดนึงว่าคุณรู้จักกันดีแค่ไหน นี่คือเรื่องรูมเมทนะแต่จริงๆบัสเนี่ยอยู่กันมากี่ปีละ อยู่ด้วยกันที่ชื่อว่าวงบาสส ถู อง ก ปี อือฮึ แต่ว่าถ้าเจอก่อนหน้านั้นก็คืออีกปีหนึ่ง ก็ ถ้ผมบ 3 ปี เอ มาดู ตอนเจ็ด มาดูกันว่าคุณรู้ไหมว่าเนี่ยถ้าคุณเจอสถานการณ์เนี้ยคุณรู้ไหมว่าเพื่อนคุณเนี่ยเขาจะตอบว่าอะไรปะมิชชั่นแรกกันเลยค่ะ ช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1 คนและแขกรับเชิญอีก1 คนลองเผยฟีดปากกันคนละ1 ประโยค ผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถ เพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรา คุณว่าคุณรู้ใจเขา ผ ไหม มว่าจริงง่ายมากอันนี้ มาสิ อ่ะงานสถานการณ์ที่ 1 ถ้าเล่นเกมคอมด้วยกัน แล้วจังเป็นต้นตอที่ทำให้ทีมแพ้ AA จะบ่นว่าอะไร จังทำไรจัง ผมว่าเขาจะพูดน้อยๆ จังทำไม เขาจะพูด จัง น้อยๆนี่คนแรกนี่ดูจะใช่แล้วด้วย
จังอย่าพึ่งนี่ไม่มีทางไม่มีทางเลยจังอย่าพึ่งเล่นเกมแพ้จังอย่าพึ่งทำไมอะจังอย่อา ย่า เพิ่ พึ่ ง ง ไปไงอย่าเพิ่งไป จัง อย่าเพิ่งบุกอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อ 1 กับ 2 คุณเลือกอะไร 1อยู่แล้วครับอั 1 มั่นใจมากนะ โอเค 100%ถ้าไม่ใช่ผมลงจากรถเลย ไอ้จังมันลั่นวาจาแล้วนะคะทุกคน ข้อ 2 นะ ข้อ ข้อ 2 ถ้าสมาชิกบัสเถียงกันเรื่องไอเดีย แล้วเออยากสรุปจบให้ทุกคนหยุดเถียงกันเอจะพูดว่า นี่เอามาจากเรื่องจริงไหมเนี่ยเอว่าเป็นแบบแรกดีกว่า 2 เอว่าเป็นแบบแรกดีกว่า ผมว่าอันนี้นี่ อ่ะ ก็คล้ายๆอยู่ ข้อ 2 ข้อ แป๊บนึงนะหรือว่าไงนะ คือถ้าสมมติเป็นเอจริงๆอะเอจะพูดอันแรก อ่า แต่เมื่อกี้เขาอาจจะกระซิบกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไง แต่เราต้องเดาเราต้อง ผม เดา เดาว่าอันแรกครับ อันแรก เอว่าแบบแรก เอว่าแบบแรกดีกว่า โอเค เพื่อสรุปจบทุกอย่าง โอเค ข้อสุดท้ายถ้าออกกองกัน แล้วสมาชิกบัสเล่นกันเสียงดังมากจนเอหงุดหงิดจะพูดว่า ทุกคนเงียบก่อนแป๊บหนึ่งอ่า คนนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง คนที่ 2 นะ คนที่ 2 นะ โอเคทุกคนพอได้แล้ว โอเค ทุกคนพอได้แล้ว โอเค ทุกคนพอได้แล้ว ระหว่างเงียบก่อนแป๊บหนึ่งกับโอเคทุกคนพอได้แล้ว คือถ้าเป็น ต้ เอ องเลือก ถ้าเป็นเอตัวจริงๆเอจะไม่พูดผมว่า โอเค นั่งดูแล้วทุกคนก็จะเงียบเองมันจะมีรังสีออกมาเอง โอเค แต่ถ้าสมมติว่าเขาได้รับโจทย์อะแล้ว เสียงใน ขาต้อง หัวเสียงในหัว เสียงในหัวเขาอันแรก อัน 1 นะ เท่ากับ 1 ล้วนนะ 1 ล้วน โอเคอ่ะเชิญเอขึ้นมาบนรถได้เลยค่ะ แล้วเอซอฟมาก ฉันก็เลยต้องเข้าคาแรคเตอร์แบบว่า คือ ซอฟแบบซอฟ คือฉันพูดจริงๆข้อแรกฉันก็รู้นะว่าเป็นเธอเพราะพุ่งมากพุ่งแรง เอาข้อแรกเลยดีกว่าพี่ตี้อ่านโจทย์มา ข้อแรกคืออะไรนะคะ ข้อแรกคือถ้าเล่นเกม แล้วจังเป็นตัวการที่ทำให้ทีมแพ้ ปึ้ง เอจะบ่นว่าอะไร เอบ่นว่า เอบ่นว่าอะไรอ่ะ เอเป็นคนที่ 1 หรือเป็นคนที่ คน เอ แรก เป็นคนที่ 1 ใช่ แต่ว่าคนที่2อ่ะบอกว่าอย่าพึ่ง ใช่ แต่เกมมันแพ้ไปแล้วแต่อย่าพึ่งอะไรอ่ะ อ๋อ เอเป็นคนบอกว่าอะไรนะ จังยังไงจังใช่ไหม จังทำไร จั จั ง ง ทำอะไรจัง จังทำอะไร ใช่ปะ ใช่ จังทำอะไรจัง โจก ก็แสดงว่าเอเป็นคนสุภาพใช่ไหมโดยปกติแล้วใช่ไหมไม่ค่อย ผม เกี่ยว ว่าก็ กาด สุภาพนะ ใช่ ถ้าเทียบกับผม ก็น่าจะสุภาพอยู่ ขออนุญาตถามนิดนึงบัสที่สุภาพที่สุดกับบัสที่สุภาพน้อยที่สุดหาให้ตอบพร้อมกันลองตอบชื่อพร้อมกัน บัสที่สุ เอา ภาพ เอาสุภาพสุด สุภาพสุดกับสุภาพน้อยที่สุด อ่ะ คิดชื่อนะ สุภาพสุดก่อน สุภาพที่สุดนะ เป็นก็ได้ 1 2 3 เอครับ อุ้ย เฮ้ย คุณสุภาพที่สุดเลย อันนี้มาทางรุนแรงดีกว่า เดี๋ยวอันนี้มีแคนดิเดตหลายคน อ่ะ จัดจ้านในย่านนี้ ต้องเป็น1เลือกได้แค่1คนสุภาพ ให้ น้ เว อย ลา ที่สุด คิดแป๊บหนึ่งใครที่สุภาพน้อยที่สุด ไม่ได้แปลว่าหยาบคายนะคะแปลว่าสุภาพน้อยที่สุดเฉ สุ ย ภาพน้อย มันเป็นคาแรคเตอร์อ่ะ ฟิลจัดจ้าน ได้ 1 2 3 จินวสุครับ จิน ว วุก สุครับ อุ้ยมีวัสดุใครนะ จินวุก ๆทำไม จริง อ่ะ ปะ นี่ไง ถ้า perception ที่พี่รู้สึกว่าจินวุกเรียบร้อยพี่คิดอย่างนั้น มันอาจจะเข้าใจผิดอ่ะ เขาอยู่ข้างนอกก็เรียบร้อยแต่พออยู่กันเองในวงก็จะมีความแบบว่า สนุกสนาน ความสนุกสนานใช่ ถ้าสนิทกัน เขาเป็นคนตลก ใช่เป็นคนตลกมากพี่จิน ตลกเสียงดังด้วย ต้องใช้เสียงดังคนนี้ แล้วคุณพีมอะทำไมเลือกคุณพี พี ม มวัส คุ ดุ ณพิมก็ ก็ชัดเจน ก็ นะ ชัดเจน จริ นะ ง ผมว่า ก็เป็นอย่างนั้นเด็กไป ผมถามครับผมถาม โอเคโอเค อันนั้นคือแค่ข้อแรกเนาะมาข้อที่2ค่ะพี่ตี้ ข้อ 2 คือถ้าสมมติว่าสมาชิกบัสเถียงกันเรื่องไอเดียแล้วเออยากจะสรุปจบทนไม่ไหวละจะพูดว่าอะไร แป๊บนึงนะทุกคนสรุปว่าอะไรนะ เฮ้ยผิดอ่านปะ ใช่อันแรกใช่ แล้วผิดเหรอ จริงเหรอ พี่จังไทยพี่นี่เป็นคนแรกป่ะ ใช่ใช่ อ๋อเอว่าอันแรกดีกว่าพี่ ใช่ เอ พี่ ว่า พูด อันแรกดีกว่า เอว่า อ๋อ เอว่าอันแรกดีกว่า อ๋อ แล้วผมทายนั้นเลย ซึ่งจริงๆแล้วเอพูดว่า สมมติ แป๊บนึงนะสรุปว่าไงนะ เป็นไงล่ะจัง ดีมเขาก๊อปปี้คาแรคเตอร์ เอ ได้ อ แนบเนียน ข้อสุดท้ายข้อ ถ้าออกกองกันแล้วสมาชิกบักเล่นกันเสียงดังมาก อั จ น น นี้ แบบ ยาก เอลำ 3 คา เขา ญ คำใกล้กันมาก เอจะพูดว่า มีระหว่าง พูดว่าอะไร มีแล้วว่า เงียบกับพอได้แล้ว ทุกคนเงียบแป๊บนึงนะ กั กั บบ เงียบไปเลยนะกับทุกคน พอได้ ทุก แล้ว คน ทุกคนพอได้แล้ว ผมเรียกอันแรกใช่ไหมเนี่ย จริงเหรอ ใช่ เลือกฉัน จริงเหรอพี่ซอยเลยเหรอ ไม่แต่จริง ๆ แล้วอะจังพูดว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริงอะเอไม่พูด ใช่ ถ้าเป็นสถานการณ์จริงเอไม่พูดแล้วทุกคนต้องเงียบเอง พอฉันถามว่าเธอจะพูดประมาณไหนเขาก็บอกจริงๆเขาไม่รู้ขนาดนั้นเพราะเขาแบบอาจจะไม่ได้แบบพูด ออกมา ไม่ได้ว่านึกออกปะ แต่ไม่เป็นไรค่ะนี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าคุณสามารถเล่นโรลเพลย์เป็น AA ได้ดี แล้ว AA ก็อาจจะงงอยู่ เพราะว่าจริงๆอาจจะไม่พูดถูกป่ะ ก็หลายๆอย่างก็อาจจะไม่พูดครับ โอเค อันนี้คือมิชชั่นแรกของพวกคุณนะคะ แต่ขอถามนิดนึง AA ตะกี้พี่ถามจังไปแล้วว่าเฮ้ยเจอ AA ครั้งแรกคิดว่าคนนี้เป็นคนยังไง AA เห็นจังครั้งแรกคิดว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนยังไง จากครั้งแรกเหรอฮะ เออ เอาจริงเจอครั้งแรกคือเจอผ่านแบบเจ
จอก่อนเจอใน IG เจอผ่านจอ ใช่ ผ่าน เจอ จอ ไปส่อง จริง เจอไม่เพราะว่าตอนแรกที่เราแบบรู้จักกันคือผ่าน IG 789 Survival ไง ตอนแรกเขายังไม่ให้เจอกันพี่ยงยังไม่ให้เจอกัน ใช่ใช่ แล้วพอเห็นกันในไอจีแล้วคุณว่าคนนี้ เหม็นขี้หน้าเลย เหม็นไหมหรือว่าก็ เห็นแล้ว พี่ เหม็น ดู เลย นิ วะ สัยยังไง เป็นทางคนนี้เพื่อนเราหรือคนนี้ไม่ถูกชะตาวะ ก็เฉยๆแล้วกัน ไม่ได้คิดอะไร เฉย คนมันเยอะไง คนมันเยอะเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แล้ว แต่ดู จาก ไม่ค่อย นี้นะ ไม่ชอบใครป่ะหมายถึงว่าดูเป็นคนแบบไม่ได้ไม่ชอบใครเป็น ๆ บ่อยๆอ่ะ ใช่ ดูเป็นคนแบบโอเคกับทุกคน ครับ เรามีไม่ชอบใครไหมลูก ผมอะครับ จังไม่ชอบมึงอ่ะได้ แล้วก็ต้องมีอยู่นะจำได้ว่ามีแบบจำได้ว่า789 Survival พอเห็นปุ๊บพี่ผู้ชาย24คนอะแบบว่ามันมองมันก็แบบ เอ้ยคนนั้น มีเหม็นว่ะ ใครที่เราเหม็นพิเศษ จะไปคิดอยู่ว่าใครเนี่ยตอนนี้ ผมจำได้ว่าตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นเหรอตอนแรกนี่จำได้ตอนแรกก็คือไอพีมไง ไอ้คนนี้ทุกคนอ่ะทุก ไม่ คน คนนี้เอาไอ้เนี่ยเหรอดาวติ๊กต็อกที่แบบเห็น อ๋อ ที่จะดูกันเนี่ย เฮ้ยแต่กี้เอพูดว่าทุกคนอ่ะ ไอพีมมันสู่เหรอจะชัดแค่ไหนวะ ก่อนหน้านั้น ใช่ช่วงที่เขาแมสเลยช่วงนั้น จำได้ เลยรู้สึกว่าเราตอนนั้นที่เธอดูคลิปนั้น เธอทำหน้ายังไง ผมดูผมก็ยิ้มอะไรที่กล้องวะแต่ทุกวันนี้ผมก็ทำแบบนั้นแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เราเริ่มกล้ามเนื้อเรียนรู้ ต ละ อนเห็นครั้งแร เอก เป็นไง expression A แบบ เนี่ยเราพิมพ์มาสู่ ชอบอ่ะ คือจริงๆต้องบอกว่ารายการเนี้ยเขามาให้แบบว่าคู่ที่แบบว่าชอบเถียงกันหรือทะเลาะกันอะมาเคลียร์ใจกัน จริงๆแล้วคู่สองคนเป็นสองคนที่ทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนหรือถ้าเถียงกันเรื่องอะไร จริงไม่ค่อยเถียงนะผมว่า ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อย ไม่ ปะ เถียง ทะ ไม่ค่อยทะเลาะไม่ค่อยปะทะ นี่แหละวันนี้แหละพี่จะสร้างสีสันให้น้อง มา ๆ ครับ ได้เจอประสบการณ์ใหม่ ในการที่จะเริ่มเถียงกันเป็นครั้งแรกในรายการ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเถียงกันหรือว่า discuss กันเดี๋ยวจะทำให้พวกเธอรักกัน เออ มาก แต่เขาบอกว่า ขึ้น คนที่เคยทะเลาะกันหนักๆกับคนที่ไม่เคยทะเลาะกันแล้วดีกันตลอดคนที่เคยทะเลาะกันจะสนิทแล้วรักกัน ถูก มาก ถูก เหมือนพี่3คนเนี่ย จะหรอ เข้าใจคำว่ารู้เช่นเห็นชาติปะ รู้เช่นเห็นชาติ มันคือแบบรู้กันบนอะเราอะ มองตาเรารู้ใจ มองตารู้ใจ เรามามิชชั่นที่ 2 เลยดีกว่า พี่ดีแจกอุปกรณ์สิคะ ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากัน ผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง หยิบมาใครหยิบก็ได้ หยิบเลยเหรอครับ เริ่มเลย หยิบเลย หนึ่งเหตุการณ์ที่อีกฝ่ายเคยทำให้เราโกรธหรืองอนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้คือเรื่องอะไร เขาเรียกว่าเซสชั่นเปิดใจ คือเรื่องอะไร คุณอาจจะไม่เคยพูดกันแต่ว่าวันนี้ให้พูดว่าจริงๆเคยงอนหรือโกรธเขาเรื่องอะไรไหม สักนิดนึงก็ได้ คือ รู้สึกว่า น้อยๆก็ได้ แบบทำไมพูดแบบนั้นวะแบบขึ้นเสียงใส่ผมตอนนั้นนะครับอย่างนี้มีไหม เอาจริงก็มี แย่แล้ว เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ มี โอเคฟังพี่อยากฟัง คือมีเรื่อยๆไม่ใช่มีเรื่อยๆหรอกหมายถึงแบบว่ามีเล็กๆน้อย อ๋อมีนิดๆหน่อยๆไปเรื่อย ๆคือแบบว่าปกติจังเป็นคนที่แบบว่า ถ้าไปคุยด้วยบางครั้งจะอยู่ดีก็มึน มือเหรอ ใช่ อยู่ดีก็แบบสมมติว่าไปเหมือนแบบไปเฮ้ยจังพรุ่งนี้ไปทำอะไร แล้วอยู่ดีก็ไม่ตอบ ๆอุ๊ยนี่อันนี้ผมดีเฟนต์ได้เลยปะเนี่ย คุณอีโน่เขาเหรอ ได้เดี๋ยว ผม พี่ให้ ว่า ดี ผม เฟน ไม่ได้ยินนะครับ ไม่แบบได้ยินแน่นอนแต่เหมือนแบบกำลัง นี่ไง กำลัง เอา ถือ แล้ ว่าว เอาแล้ว กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ อ่า แล้วเหมือนแบบไม่ได้มีสติในการฟัง สมาธิแบบไอ้นี่ไงเขาทำจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ ใช่แต่ ไง ก็แต่เนี่ยแต่ไม่ได้ฟัง แต่ไม่ได้ฟังจริงๆ ใช่ แสดงว่าเอเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเวลาแบบพูดอะไรก็อยากให้เขาใส่ใจถูกไหม ใช่ใช่ คุณ เฮ้ย น่ะ ฉันชอบนะที่เขาพูด เดี๋ยว เขา พู พู ด ด จริง เยอะมาก เดี๋ยว ลึกซึ้ง หลังจากนี้คือจังจะโฟกัส A เลย ใช่แต่จากพี่ให้ดีเฟนก่อนว่าเฮ้ยมันตอนนั้นเรานึกคิดอะไรอะไร หรือเรา แช ไม่ได้ หน่ ตั้ อง ย ใจหรือเราแล้วคุณยอมรับไหมว่าบางทีคุณอาจจะเผลอทำแบบนั้นกับคุณเอ ผมไม่ยอมรับครับผม นี่ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับด้วย ผมว่าไม่หรือผมยอมรับดีวะ เอา ผม งี้ ว่าผมไม่เคยทำถ้าทำส่วนผมนะ คุณคิดว่าคุณไม่เคยอิกนอเขาจริงเหรอ ใช่ คุณไม่ ผมว่า เคยอยู่กับโทรศัพท์จนไม่ได้ยินเสียงเขาจริงเหรอ พี่จี้อย่างนี้ผมก็เริ่มคิดแล้วว่า เห็ ผ น ม ไหม อาจจะเคย เห็นไหม เอางี้คือจังอาจจะหมายถึงว่าถ้าเกิด โดยตั้งใจ ถ้าสมมติโดยตั้งใจ ไม่เคย โดยตั้งใจไม่มีทางผมว่า ใช่ ผมว่าผมตอบตลอดทำไมยิ้มงั้นอ่ะ แต่ว่าคุณอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวไง ฮะ แบบตั้งใจคุณอาจจะไม่เคย ครับ แต่คุณอาจจะเผลอทำโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า ม ลองคิดสิลองคิดดู ถ้าผมเผลอทำแล้วผมจะคิดออกได้ยังไงแบบว่าผมจะรู้ได้ไงว่าผมเผลอ เข้าใจไหมเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าไม่เป็นไรก็ แล้วมีอะไรงี้ก่อนไปถึงฝั่งนู้นมีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนไหมว่าเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจนะ หรือว่าเฮ้ยอะไรยังไงที่แบบเขาคิดว่าเราอิกนอเขาอะ เฮ้ยอิตตี้เป็นหาวโอเค ผม
คือไม่มีเรื่องทำให้มีเรื่องอ่ะ เอาไม่ต้องเกิดการเคลียร์ แล้ว แล้ว พอแล้ว ผมไม่เคยเมินคุณนะครับ คุณจะมาคิดว่าผมเมินนี่ อันนี้คุณเขาเรียกคิดไปเอง คุณก็เคยเมินผมเหมือนกันแหละ เอาแล้ว ผมว่า ยังไงครับ มันก็ต้องมีบ้างแหละผมว่าบางทีผมพูดเขาอาจจะแบบไม่ได้ยินผมเหมือนกันแหละ ผมว่ามันมีจริงๆแบบว่าผมพูดไปแบบว่าอันนี้เรากำลังจะทำอะไรนะอันนี้เราทำอะไรปุ๊บเงียบปุ๊บปล่อยไปเลยแบบว่ากำลังนี่มันก็มีเหมือนกัน ใช่ใช่ ก็มีเหรอ ไม่แต่ว่าของจังคือมีบ่อยกว่าคนอื่น เฮ้ย เฮ้ย จังหรือ เฮ้ย หรือเรา ผมว่าเขา หรือเราหูไม่ คุณ ดี ทำให้เขารู้สึกจริงๆเนี่ย ผมว่าผมเพิ่งไปแค่หูมา หมายถึงว่าแบบว่าเอาจริงๆมันได้ยินผมเคยเล่าให้ฟังไปด้วย มันได้ยินย่านเสียงที่แบบชัดขึ้นเยอะมาก นี่เรื่องจริงปะเนี่ย เรื่องจริงคือแม่แค่ให้ครับแม่เป็นหมอพอดีแม่ก็เลยใช้เครื่องมือได้อยู่แม่ก็เลยแค่ให้ โอ้ยอันดูอ่ะ ออกมาเยอะมากหลังจากแค่ออกมาปุ๊บหูมันแบบโล่งมากแบบผมบิดประตูปกติไม่เคยได้ยินเสียงที่มันกึกอะแบบว่า อันนี้มันได้ยิน มันได้ยินเลยดังนั้นผมจะใช้อันนี้เป็นข้ออ้างครับ เอสารเพื่อนเหรอ ว่าผมไม่ได้ยิน มันอาจจะเป็นเพราะว่าขี้หูเยอะว่ะ มีอะไรจะพูดไหมลูก accept ไหม ผมคิดว่าไปลองแค่หูกันดีกว่าครับ หมายถึงตัว อ เอย่าง ลอง เหรอ อย่าลองไปแค่ด้วย เดี๋ยวไปลองแคร์ว่าอันนี้แล้วคุณจักรล่ะมีอะไรที่เคยงอนคุณเอไหม ผมยังไม่เคยงอนเขาไหมเหรอ หรือน้อย หรือ ใจ น้อยใจ นิดก็ได้ อันนี้จะคิดถ้าสมมติว่าเธอกำลังเล่นอะไรที่มันสนุกอยู่ แล้วสมมติว่าเขาแบบว่าให้เราแบบ เฮ้ยผมว่ามี เห็นไหม แต่ ล่ะ ว่าผมอาจจะกำลังเล่นสนุกอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็แบบเบรกแบบเฮ้ย ใช่ หยุดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีแหละ ช็อตเหรอ แล้วเธอรู้สึกยังไง ผมก็บอกเลยตอนนี้ กำลังสนุกใช่ไหม กำลังสนุกอยู่เขาจะไม่ตะโกนสู้นะเขาจะพูดเสียงต่ำๆของเขาจะบอกว่า เงียบเลย หยุดอะไรหรือแบบเขาจะพูดเบรกอะไรแบบสักอย่างประโยคนึงแต่แบบมันจะเงียบๆมาแล้วทุกคนก็จะหันไปแบบฮะหมดเลย เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่พูดน้อย แต่ถ้าพูดออกมาทีจะมีน้ำหนักกับเพื่อนในบัสมาก ทุกคนจะฟังเขาจริงไหม ก็ฟังแต่รับรู้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง คือฟังแน่อะ ฟังแน่ฟังแน่มา แต่ ปุ๊บเสียงแบบต่ำๆแบบว่าอันนี้คิดว่าเราเลือกแบบแรกดีกว่าเทคไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง คือจะโอเค เทคไหมเป็นเรื่องของสถานการณ์ละ สถานการณ์ เอมีอะไรจะพูดไหมเอ ก็โอเคครับวันนั้นแหละ ก็จับกันมากกว่า ใช่ ข้อสองเปิดไปเลยจ้า ข้อสอง หนึ่งมุกแป๊กของอีกฝ่ายที่เราประทับใจในความไม่ตลกจนอยากเอามาเผาให้ทุกคนฟัง มี เฮ้ย ไหม อันนี้จังเยอะมาก แต่ว่าคิดไม่ออก ผมนึกถึงสายยางครับ เพราะว่าปืนฉีดน้ำเมื่อก่อนมันยิงไม่ทันครับ ต้องเอาสายยางมาฉีดใส่เลย แล้วพอฉีดไปฉีดมานี่เป็นสายใยเลยไหม เฮ้ยสายยางแล้วสายใยของเธอหรือเปล่า อะไรอะ บางทีมันก็พูดอะไรไปเรื่อยๆแล้วมันก็หาบ้างไม่หาบ้างมันก็จะมีแป๊กบ้างเรื่องธรรมดา ได้บ้างเนาะ ใช่ครับซึ่งเอาจริงตอนนี้แป๊กจนเป็นคาแรคเตอร์ไปแล้วเนี่ย จนชิน เล่นแป๊กจนตอนนี้ทุกครั้งที่ผมแป๊กผมรู้สึกเฉยๆแล้วอะ เอาแล้วเอเขาเล่นมุกบ้างไหมจัง เขาเล่นมุกแต่ว่าไม่ค่อยส่วนใหญ่เล่นมุกน้อย มันเป็นตัว B ใช่ไหมครับ ตัว U แล้วก็ตัว S เป็นตัว S มีกิมมิคกลายเป็นคำว่าซับนะครับ โอ้ เวลาแป๊กปุ๊บจะยิ้มแบบยิ้มแบบเขาเรียกกันว่ายิ้มยิ้มเจือน ยิ้มเอขอคิดว่ายิ้มเจือนยิ้มเลยนะ ยิ้มแบบถ่ายรูปกับพ่อแม่อะไรเงี้ย ยิ้มแบบถ่ายรูปกับพวก แล้วถ้ายิ้มน่ารักที่ตกแฟนคลับได้ยิ้มยังไง โปรยเสน่ห์ยิ้ม อันหนึ่งสองสาม ไม่รู้ เหมือนกัน เหมือนกัน ชอบอะคาแรคเตอร์สองคนนี้มันคอนทราสต์กันมาก เอาจริงนะ อันนี้แบบไม่ได้เผาอะไรนี่คือรู้สึกว่าหลายๆครั้งมุกที่จังเล่นมันก็ดีอยู่ แต่ว่าปัญหาคือว่าพอมันเป็นจังเล่นอ่ะ เป็นภาพจำ มันเลยเจือน ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าบางทีผมเล่นมุกอะมันบางทีมันฮานะแต่ว่าทุกคนอะมันมองไปแล้วไงว่าสมมติผมจะเล่นปุ๊บมันจะตลกมันจะเจือนมันจะแบบมันจะแป๊กนะมันเป็นอย่างนั้นเขาคิดไปแล้วพออย่างนั้นปุ๊บเล่นอะไรไปอะคือคนที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อะอย่างนั้นอะแต่ว่าผมชอบนะหมายถึงว่าผมชอบ เพราะว่าอะไรทำไม มันมีคาแรคเตอร์ คาแรค ของ เต มั อน ร์คาแรคเตอร์ คือถ้าเล่นมุกแล้วมันตลกทุกรอบแบบตลก มัน แบบ ก็ไม่ได้ป่ะ มันจะไปหาได้ไงคือปกติผมเป็นคนขำกับอะไรที่แบบพอมันไม่ตลกผมเลยขำไง อ๋อชอบจังหวะเดดแอร์ ใช่ This is God เดดแอร์ให้ซอส yeah แรปเปอร์เขามาครับเปิดไหมแล้วคุณเอสรุปคุณเอเขามีไหมจังหวะเล่นมุกแล้วมันแบบเฮ้ยไม่ขำนะครับงี้ไหม ส่วนใหญ่เล่นมุกแล้วเวลาไม่ขำจะลกมากกว่าเวลาจะลกเราจะพูดแบบพูดรัว เป็นการกบเกลื่อนความ เป็นการกลบเกลื่อน ความเดทแอร์นั้นถูกไหม ไม่ก็เงียบหายไปเลยมี2 เวย์ เอางี้แล้วจะอยากรู้ว่าถ้าสมมติในวงอ่ะใครเล่นแล้วมันประสบความสำเร็จที่สุดตลกสุด แบบยิงมาได้ทุกที่เลยวะมีไหม คิดว่าใคร ผมว่าพีมไม่เจือนบ้างแต่พีมจะเป็นแบบ
ถ้าเจือนจะพูดต่อจนมันไม่เจือน ใช่ เวนี้ กลมไป พิมพ์จะเน้นปริมาณเยอะหมายถึงว่าปริมาณเยอะในนั้นน่ะครึ่งหนึงอาจจะแย่แต่ครึ่งหนึงก็อาจจะดี ใช่ ก็เลยถัวกัน ทีมวสุเล่นมุกกับคนเกาหลี บอกเขาไม่ชอบเล่นบาสเขาชอบว่ายน้ำเขาชอบสวิมผมก็เลยบอกว่านี่ like that เขาไม่เก็ตไงเพราะมันล้ำเกิน แต่ถ้าสมมติแบบผมว่าถ้ามาคมๆแบบว่ามาน้อยแต่คมตลอดผมว่าภูมิ พูดใช่เหรอ ภูมิชัยเป็นคนที่มาน้อยแต่ว่าทุกดอกของเขามานะตลอดใช่ คือผีที่ผมเจอเนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยเจออยู่บ่อยๆ ผีรักหนุ่มเต๋อ โอเคไปข้อถัดไปค่ะ 1 เหตุการณ์เผาเอกฝ่ายที่เกิดขึ้นในบัสซิ่งเจแปน เขาบอกว่าจริงๆคุณเป็นรูมเมทกันแบบอยู่ด้วยกันนานที่สุดถูกป่ะ ใช่ ทีนี้มีคนหนึงนอนเร็วใน2คนนี้มีคนหนึงนอนเร็วมากส่วนอีกคนหนึงไปเดินเตะเตร่อยู่ไม่รู้ย่านไหน เอจะไปเดินเตะทำไมวะ แล้วก็กลับห้องดึกจนทำให้เพื่อนเนี่ยต้องตื่นกลางดึกมาเปิดประตูให้ เรื่องนี้จริงหรือไม่จริง ไม่จริง ก็จริงนะหมายถึงไม่จริงส่วนหนึ่งจริงส่วนหนึ่ง อันไหนจริงอันไหนไม่จริง คือผมไม่ได้ตื่นมาเพื่อไปเปิดประตูให้จังคือไม่ได้นอนเพราะว่ารู้ว่าจังยังไม่ถึง อ๋อคือเธอตื่นรอเขาเหรอ เพราะว่ารู้สึก รอผม ไม่เพราะว่ารู้อยู่แล้วไงว่าถ้านอนแล้วมันก็จะตื่นไง มันก็ต้องตื่นอยู่ดี ไม่ถ้านอนแล้วถ้าจังเดินเข้ามาก็จะตื่น ไม่รอ เป็นเรื่องของการจัดการตัวเอง เนี่ยเป็นเส้นชิคเกือบจะวิ่งโรแมนติกแล้วแต่ยัง ใช่ ยังไม่นอนหรอกตอนนั้นแล้วก็อาบน้ำอยู่ แล้วก็แค่ตอนแรกผมคิดว่านอนแล้วเพราะว่าวันนั้นไม่สบายแล้วเสียงมันไม่ออกเสียงมันไม่มีก็เลยอยู่ในห้องน้ำแล้วไม่สามารถบอกได้ว่าอาบน้ำอยู่นะอาบน้ำอยู่เดี๋ยวไปเปิดให้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ ก็เลยเท่ากับว่าก็คือผมก็รออยู่ข้างนอกแบบรอ นานเท่าไหร่นานไหม จริงก็นานอยู่นะผมจำได้ผมตั้งกล้องแล้วก็อัดคลิปไดอารี่ว่าวันนี้ผมเข้าห้องไม่ได้ครับทุกคนแต่ก็ไม่นานแป๊บเดียว ผมเข้าห้องไม่ได้ครับคือเออยู่ในห้องแล้วเอก็หลับไปแล้ว ฮัลโหลเปิดให้หน่อย yes นึกว่าหลับไปแล้วตกใจอยากอ่านฟ้องอยู่ครับเย่ผมว่าผมมีตอนเล่นสวนสนุก เรื่อง คือก็เห็นพูดแหละว่าแบบว่าอยากจะลองสุดท้ายแต่แบบเคยพูดเลยว่าหลังอยากจะลองคือพูดเคยบอกว่าหรือจะลองเล่นดีวะนี่จะไม่เคยมั่นใจเอาแล้วไม่เคยไม่มีทางเล่นไม่เคยบอกว่าหรือจะลองดีวะหรือเอาดีวะนี่มันจะมีหรือเอาดีวะแน่นอนเอาได้เพื่อนตั้งใจเลยไม่ลองไงสุดท้ายเมื่อไหร่จะลองอ่ะคุณกลัวความเร็วเหรอใช่กลัวพวกไม่รู้ว่าความเร็วหรือมันคือแบบพวกเครื่องเล่นหรือว่าสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเคยขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเคยลองหรือว่าแค่เห็นก็ไม่ชอบหรอจริงๆแล้วน่าจะเคยขึ้นอันที่มันเล็กๆตอนเด็กแค่จำความรู้สึกได้แล้วก็เหมือนไม่ชอบไม่ชอบเฉยๆครับมีอะไรที่จะทำให้เอสามารถขึ้นเครื่องนี้ได้ไหมเงื่อนไขที่ทำให้เราสามารถลองดูได้ไหมมีคนเคยถามนะสมมติให้ล้านหนึ่งใช่นี่อย่างนี้เลยตอนนั้นบอกน้อยไปมั้งหรือว่าตอนนั้นเราบอกว่าสมมติ10 ล้านขึ้นไหมไม่แต่ว่าเอาจริงถ้าร้านนี้ไม่ขึ้นร้านนี้ก็นั่นเลยครับนะฮะคอนดิชั่นนั้นนะครับถ้าอยากเก็บขึ้น1 ล้านได้เลยเอารับนะครับคือได้ดูโอเคไปพูดไปแสดงว่ามีสิทธินะที่คนจะยอมจ่ายอ่ะถ้าต้องมาเถียงกันแล้วเลือกสมาชิกในบัสมาช่วยเถียงได้1 คนจะเลือกใครเลิกเลยเถียงกันให้ชนะใครคุณจะเอาใครเข้าทีมจริงบัสเถียงเก่งทุกคนผมว่าทุกคนมีความเลือดความเถียงอยู่ในตัวได้ต้องเลือกคนเข้าทีมขอ2 คนที่มันเข้าขากันแล้วอะไรมันแบบตอนนี้คิดอยู่มันจะมี2 แบบประเภทเถียงแบบใช้สาระสู้กับใช้เสียงสู้คนที่จะมาเสริมทัพคุณได้ดีที่สุดเป็นทางสาระหรือเป็นทางผมคิดว่าต้องเสียงอยู่แล้วผมไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ผมว่าคนที่จะมาช่วยผมได้ดีน่าจะต้องเป็นจินบุ๊กครับจินบุ๊กจริงป่ะพี่ดูไม่ออกหรอเพราะอะไรเสียงดังหรอหมายถึงว่าเถียงแบบเวลาเถียงไม่ใช่เรื่องสาระเถียงไปเรื่อยคนจะยอมครับถูกไหมเพราะว่าไม่คนยอมไม่รู้แต่ว่าผมแค่ชอบเฉยๆผมชอบเวลาเขาเถียงเวลาเขาแบบมันสะใจดีเวลาเขาใช้เสียงของเขาที่แบบทรงพลังมากอ่ะรอบแล้วไม่ว่าเรื่องภาษาไทยคืออะไรเป็นความชอบส่วนตัวเป็นความชอบส่วนตัวเลยเลือกมาเป็นลูกทีมครับคุณเลือกคนเข้าทีมค่ะของผมเลือกมาร์คคริสครับเฮ้ยรู้สึกว่าเอาจริงมาร์คคริสอาจจะดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเถียงแต่ว่าถ้าเขาอยากที่จะเถียงเขาจะเถียงได้แบบยาวมากแล้วพูดอะไรไปเขาก็จะเถียงต่อจนชนะไหมจนไม่รู้ชนะไหมแต่ว่า
เช้าแล้วอันนี้แบบประชุมตอนเช้าแล้วก็กลับบ้านแล้ว จริงเหรอคือเถียงกันจนเช้าแล้วใช่เหรอ ใช่จริงครับ 12 คนนะพี่มันก็จะมีแบบแต่ละคนตึ๊ดแล้วมันก็จะแบบคิดว่าอันไหนดีที่สุดแล้วพอมันสมมติไม่ตรงกันหนึ่งอย่างมันก็จะดิสคัชกันไปดิสคัชกันมาใช่ซึ่งมันเป็นทุกเรื่องเลยผมว่าเรื่องพวกเรากันเองเรื่องโชว์เรื่องงานเรื่องเพลงเรื่องทุกอย่างแบบมีหมดเลยแต่เมื่อกี้เข้ามาสาระเลยผมขอเบิกตัวช่วยอีกคนหนึ่งได้ไหมได้พี่ให้ทีมละ2 คนคอย1 คนเอาผมเมื่อกี้ผมมีตัวเสียงดังไปละจินวุกผมเอาคนสาระผมเอาพี่ฮาร์ดครับทำไมถึงเป็นฮาร์ดคือสมมติถ้าเอาแบบในห้องประชุมเมื่อกี้พี่ฮาร์ดก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่ามีข้อมูลมีแบบคิดวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วเขาสไตล์เด็กวิทย์ไงแบบว่าคิดมาแบบเรียบร้อยแล้วว่าทำไมถึงควรเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วอันนี้จะคุ้มไหมถ้าคิดไม่ออกก็ถาม ChatGPT ว่าอันนี้จะเป็นคุ้มไหมเทคโนโลยีช่วยให้ผมว่าพี่ฮาร์ดจะเป็นคนที่มาสู้กับคุณเอกับคุณมาร์คคริสได้ครับแล้วถ้าอีก1 คนเข้าทีมค่ะคุณจะเลือกใครคะผมแล้วครับผมคิดว่าพอจังมีเสียงดังแล้วผมก็ต้องมีบ้างเสียงดังซึ่งคนนั้นคือพี่ไทยคนไทยเรื่องเสียงอาจจะพูดดังไม่เท่าจินบุ๊กแต่ว่าพูดออกมาได้เร็วมากครับเป็นเรื่องความรัวเรื่องความแบบแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องนะหมายถึงเขาพูดออกมาเร็วมากแต่ฟังไม่ออกสักคำหนึ่งเลยแล้วก็เอาจริงพี่ไทยเนี่ยเป็นคนที่เน้นพูดไว้ก่อนแต่ว่าเถียงไม่เคยชนะเลยเรียบอันสุดท้ายของเราจะสั่งเกี๊ยวซ่าร้านนี้นะเพราะพี่เขาบอกอร่อยนะ Try how many ปอกติดไอ้ติดคือพี่คือถ้าผมอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณคิดว่าเขามาแย่งตำแหน่งแรปเปอร์คุณได้ไหมเอาจริงเขาเป็นแรปเปอร์ได้ผมว่าถ้ามีเพลงไหนที่แบบแรปรัวๆเนี่ยผมบอกเลยผมอยากจะให้เขาไปแบบเป็นแรปเท่านั้นเลยแทนเนาะเขามีพรสวรรค์ครับเฮ้ยนี่ผมฟังไปเรื่อยๆผมรู้สึกเริ่มเห็นเคมีของบัสแบบลึกซึ้งขึ้นนะคาแรคเตอร์ออกนะซึ่งฉันอยากรู้ว่าอันนี้คือแบบมีเพื่อนแต่ถ้าสมมติว่าเธอเป็นเดี่ยวๆเลย2 คนคิดว่าใครจะเถียงชนะเถียงกันเรื่องว่าชุดคอนเสิร์ตต้องมีท็อปปิ้งหน่อยเพลงเนี้ยเพลงสตาร์ใส่สีดำหรือสีขาวคุณเลือกสีขาวเขาเลือกสีดำแล้วคุณเถียงกันว่าจะใส่ดำหรือขาวคิดว่าสุดท้ายจะได้ใส่ดำจะได้ใส่ขาวคุณเลือกขาวเขาเลือกดำเพราะผมชนะใช่ผมคิดว่าจังชนะเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ต้องชนะก็ได้ไม่ต้องชนะก็ได้ก็เลยให้จังชนะเรื่องเล็กเข้าใจป่ะในมุมเอมันเรื่องเล็กเถียงทำไมอย่างเงี้ยคาแรคเตอร์คุณจำบ้าไม่ชนะทำไมแล้วเมื่อกี้เราก็ภูมิใจแล้วเมื่อกี้โอ้โหเราได้ชนะดีวะอย่างงี้แต่มันเป็นเพราะว่าเขามองว่ามันเรื่องเล็กซะอย่างนั้นก็ไม่ปวดหัวโอเคแต่ดีโอเคข้อถัดไปแล้วตลกว่ะคำถามที่น่าสนใจบอก1 เรื่องเก่งและ1 เรื่องกากของอีกฝ่ายที่ขึ้นมาในหัวเราตอนนี้เป็นอย่างแรก1 เก่งของจังแรป1 เก่งของเอน่าเชื่อถือเป็นความเก่งปะเป็นข้อแข็งเขาจุดแข็งจุดอ่อนของจัง1 2 3เถื่อนนักเถื่อนจุดอ่อนของเอเจือนเหมือนกันเอาจริงอาจจะเป็นเจือนคนละสายเจือนคนละเวแต่เจือนเหมือนกันถูกไหมเจือนเหมือนกันผมว่าแต่ว่าคุณบอกว่าเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถืออันนี้คือจุดแข็งของเขาหรอเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือในกลุ่มเนี่ยถือว่าเป็นน่าเชื่อถือต้นๆหรอเขาดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือไหมก็ไม่รู้ว่ามันแบบว่าผมว่าฟังพี่รู้สึกไหมแบบว่าพี่รู้สึกไหมมันมีมวลแบบความน่าเชื่อถือดูเป็นคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะเขาเรียกว่าถ้าเขาพูดอะไรออกมามันจะมีน้ำหนักใช่ไหมตอนนี้AA 19จังว่า AA จริงๆน่าจะถืออยู่ที่ประมาณอายุจิตอายุจิต40เลยเหรอผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วไอ้จังแล้วจังว่าตัวเองเท่าไหร่แล้วเธออายุ19อายุจิตเธอเท่าไหร่จริงแล้วอ่ะจริงผมก็19นี่แหละอันนี้ถามเอดีกว่าเขา19อายุจิตเขาเท่าไหร่จากการประเมินของเรา19แล้วกัน19โอ้ยไปข้อสุดท้ายก่อนที่จะไปมิชชั่นสุดท้ายละถ้าสลับร่างกับอีกฝ่ายได้จะเอาร่างของอีกฝ่ายไปทำอะไรให้ขัดใจเจ้าของร่างมากที่สุดตื่นมาปุ๊บคือในร่างจับอะไรดีวะเอาไปใส่กางเกงกับหลดต่ำหลดต่ำเอวต่ำหรอใส่แบบหลดต่ำไม่ชอบใส่กางเกงเอวต่ำหรอผมยังไม่เคยลองนะใส่แบบหลดต่ำแล้วก็แว็กซ์อ่ะแบบใส่สร้อยแบบแรปเปอร์อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปเล่นรถไฟเหาะสัก1 อันแล้วอัดคลิปไว้เลยโอ้ย
จริงผมนึกของตัวเองออก อะไรอะ ถ้าผมสิงร่างตัวเองอะ อย่าพี่ยังไม่จัด แล้วเดี๋ยวให้เฉลยก่อน อ๋อผมน่าจะไปตัดผมจังอะ เฮ้ยนี่อันนี้แหละอันเดียวกันตัดทรงอะไร ทรงแบบว่าทรงแหว่งๆเลยครับแต่ว่าทรงแหว่งๆให้มันแบบแส อัน ก นี้แหละ ข้าง อันที่ผมคิดเมื่อกี้ เฮ้ยหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ไงว่ามันเยอะมากเลยนะมันคิดอันเดียวกันได้ไงวะคือผมมันไม่ใช่ไม่มีวันตัดหรอกแต่แค่ผมเป็นคนแบบว่าชอบมองผมตัวเองแล้วก็ชอบแบบว่าดูผมตัวเองแบบสมมติเซ็ตผมก็จะแบบตรงนู้นจับตรงนี้จับตรงนั้นใช่แล้วสมมติแบบว่าอยู่ดีมาตัดชึบไปเลยผมก็คงจริงไม่ใช่แค่ผมหรอกจริงตัดชึบไปเลยก็น่าตกใจหมดอะแล้วก็น่าจะแบบขัดใจไงตื่นมาแต่ถ้าพี่ยงบอกว่าในบรรดา12 คนขอคนเดียวที่ยอมตัดสกินเฮดและคนนั้นต้องเป็นเราสมมติเพื่อนบอกไอ้จังรับบทนี้ไปครับเอรับบทนี้ไปเราจะยังพูดว่าเราจะพูดว่าไงบ้างเราจะดีล บอกว่าผมว่าผมก็จะตัดอยู่ดีคุณยอมใช่ป่ะผมยอมผมอยากลองเราอยากลองอยู่แล้วถ้าพี่ยงเป็นคนมอบหมายให้อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องเห็นอะไรบางอย่างในหัวผมเห็นอะไรบางอย่างในหัวผมแล้วเออะถ้าตอนนี้ยังใช่แต่ถ้าแบบโตขึ้นอีกสัก3 ปีก็อาจจะ3 ปีเลยเหรอใช่อยากรู้ว่าเอจะพูดกับพี่ยงว่าอะไรถ้าจะบอกว่าคุณไม่อยากตัดครับก็อาจจะแบบว่าปล่อยไปวันนึงก่อนให้แบบว่าให้ไปคิดก่อนหมายถึงปล่อยพี่ยงไปคิดไม่ปล่อยตัวเองไปคิดเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมจริงๆนะไม่รู้ว่าปล่อยพี่ยงไปคิดแป๊บนึงครับว่าพี่คิดถูกป่ะฮะสมมติอันนี้พี่ยงจอดเลยเอเดี๋ยวมีตัวหน้านี่พี่ให้เอตัดผมสกินเฮดนะครับก็เดี๋ยวก็น่าจะไปคิดแป๊บนึงสักแบบ2-3 วันแล้วค่อยกลับไปหาพี่ยงแล้วก็เหมือนแบบอยู่ดีก็สมมติว่าเห็นพี่ยงเดินลงบันไดอะไรเงี้ยก็แบบพี่ยงแป๊บนึงนะขอคุยแป๊บนึงเราก็คุยเรื่องแบบขอไม่ตัดได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็พูดตรงเลยแล้วคุณว่าพ่อให้ไหมคุณพ่อเหรอน่าจะให้ละถ้าเป็นเอก็น่าจะดูจะได้อะแล้วถ้าเป็นเรากระบฏล่ะถ้าเป็นเราผมไม่อยากตัดนะพี่ก็เนี่ยชอบแต่อะไรเดิมๆเขาก็จะมีวิธีแซวเล่นเขาอยากให้นี่ไงเขาอยากให้แบบเราเปลี่ยนอะไรใหม่ๆได้แบบได้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ถือว่าเป็นการเถียงกันที่จริงๆฉันว่าน่ารักนะแล้วก็เรียวด้วยแต่ว่าฉันว่าเขาก็ได้คิดในคำถามนั้นจริงๆซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วสิ่งที่สำคัญคือจริงๆอย่าอิกนอเขาเข้าใจไหมเอางี้เลยเหรอหัด multitasking หน่อยเราเล่นโทรศัพท์แล้วเปิดหูไปด้วยที่หูมาแล้วส่วน A ก็เผื่ออยากลองเล่นเครื่องเล่นกับเพื่อนนะลองไปดูได้ไปบอกขอสักร้านนึงก่อนนะขอสักร้านนึงก่อนต่างต้องจ่ายร้านนึงช่วงเคลียร์ใจจะมีคำถามเคลียร์ใจ3ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ1อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา1อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขาและ1อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอกเพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงยังรักกันอยู่เริ่มชอบอะไรในตัวเขาฉันชื่นชอบเธอเพราะฉันชื่นชอบเธอเพราะคุณเป็นคนที่เข้าถึงง่ายโอเคฉันชื่นชอบเธอเพราะคุณเป็นคนที่คุยด้วยแล้วสบายใจไงโอเคคุยด้วยแล้วแบบว่าคุยได้ทุกเรื่องอะไรรู้สึกว่าอยู่แล้วแบบสบายใจกูชอบมากฉันชอบคุณเพราะคุณดีแล้วเอาแปลกๆดีเอาเลยน่ารักดีข้อต่อไปชื่นชมฉันเขาได้มองตากันหน่อยเขินอะไรวะไม่ชินชื่นชมฉันชื่นชมคุณเพราะการแต่งตัวมีเทสในการเขาชอบเทสกูนะผมว่าฉันชื่นชมผมก็ได้ฉันดีกว่าเอาฉันดีกว่าฉันชื่นชมคุณเพราะว่าคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ก็ได้เป็นแบบอย่างอันนี้เหมือนกันแบบว่าคนไม่ยอมแพ้เขาเป็นคนที่ตั้งใจมากๆเขาเป็นคนที่จะตั้งใจแบบเขารู้ว่าเขาทำอะไรแล้วมันจะแบบออกมาดีทำแบบไหนจะออกมาดีแบบนี้จะเวิร์กแบบนี้ไม่เวิร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบว่าไปซุ่มซ้อมใช่ go for it โอเคสุดท้ายเป็นห่วงอะไรกันฉันห่วงคุณเพราะกลัวคุณคิดว่าคุณเจือนโอ้ยน่ารักเลยนี่ฉันห่วงคุณเพราะกลัวคุณคิดว่าคุณไม่เก่งทำไมเขาเป็นคนที่คาดหวังเราหมายถึงว่าเขาตั้งใจผมแค่กลัวเขาแบบว่าบางทีเขาอยู่ตรงนี้แต่เขาอาจจะมองตัวเองว่าแบบเขาทำได้เท่านี้ทั้งที่ความจริงเขาแบบเขาเก่งกว่านั้นใช่น่ารักจังเลยน่ารักพี่มีความสุขน่ารักจริงน่ารักตอนดู MV เพลง Star รู้สึกว่าแบบคือหมายถึงว่าพวกพี่ก็รู้ว่าพวกเราตั้งใจทำงานกันมากหรือว่ารู้ว่าบัสแบบท
ำงานเต็มที่มาแล้วพี่ดูเอ็มวีแล้วพี่รู้สึกจะร้องไห้ฉันรู้สึกว่าพวกเธอผ่านอะไรกันมามากมายจริงๆว่ะ แล้วผ่านมาด้วยกัน แล้วก็เป็นกลุ่มก้อนที่แบบ ด้วยอายุเท่านี้ ด้วยอายุเท่านี้ เก่งมากเนาะพวกเธอเก่งมากนะ ชื่นชมตัวเองชื่นชมตัวเอง ไปต่อปังๆอ่ะแต่จริงๆแล้วมันจะอีกนิดนึง คือจริงๆแล้วมันจะมี3ช้อยให้เลือกว่าจะจับมือหอมแก้มหรือว่ากอด เป็นเขาเรียกว่าสารสัมพันธ์ จริงเหรอเนี่ย จริงซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณพูดพร้อมกันว่าคุณจะเลือกอะไรถ้าเกิดว่าตรงกันคุณก็จะรอดตัวไปแต่ถ้าไม่ตรงกันปุ๊บ คุณต้องทำทั้ง3อย่างเลยใช่ จริงเหรอ จริง เอาแก้ไม่มี คาราคาสั่งขึ้นรถมาจะพาไป จับมือ จับเลยค่ะเชิญค่ะ จับเลยจับเลยหรอแล้วคุณไม่คนชอบจับมือเลยเหรอ พวกคุณคำถามตลกมาก มันแบบบ่อยๆครับ ไม่เพราะว่าบางคนเขากอดอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่จะเป็นทางจับมืออยากจะลองมันอาจจะไม่ได้สกิน ไม่เป็นไรฮะ เห็นดูโอเคน่ารักมากทั้ง2คนฝากหน่อยครับช่วงนี้คือทำอะไรกันอยู่บ้างเราติดตามอะไรกันได้บ้างเชิญเลยจ้ะน้องๆครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับเพลงยังรักอยู่ไหมนะครับเพลงซิงเกิลล่าสุดของพวกเราก็ปล่อยไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วแต่ว่าก็ฝากด้วยนะครับสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มแล้วก็ดู MV ได้ที่ Thailand Labels นะครับ นี่เธอเป็นเลกา จริง ซี่ ๆดีใจมากค่ะทั้งทุกคนเลยรู้สึกว่าพวกแกจะไปได้อีกเยอะแยะมากมาย ขอให้จอยไลฟ์นะน้องๆน่ารักมาก แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยแล้วก็แบบไม่ต้องเครียดมาก สนุก ไป ครับ จ้ะ โอเคจ้ะฝากทุกคนนะคะ ฝากผลงานเพลงฝากทุกๆอย่างของน้องๆด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย อย่าเพิ่งปิดเขาจะปิดคือพอน้องไปแป๊บๆอย่าเพิ่งปิด ทิ้งเรา พอย้ำอีก1 ทีถ้าใครยังไม่ได้ดู Taxi Driver นะคะแท็กซี่จ้างแผน3ไปดูกันได้ที่วิวที่เดียวเท่านั้นวิวออริจินัลวิวที่เดียวเท่านั้น เพราะว่าซีซั่นนี้บอกว่าเลยเข้มข้นจริงๆใครที่ชอบฟิลแบบล้างแค้นสะใจคุณต้องดูซีซั่นนี้ เนี่ย ชอบให้เพื่อนกินคนเนี้ย ระหว่างดูก็คือไง ไม่ต้องกินบัฟคอมไปด้วย ทุกคนสามารถดูได้แล้วตอนนี้นะคะซับไทยมาทุกศุกร์เสาร์ อย่างที่บอกไปใครยังไม่ดูซีซั่น1ซีซั่น2นะคะทางซับไทยแล้วก็ภาคไทยเปิดให้ดูฟรีถึงสิ้นปีเลยเพราะฉะนั้นน่ะปีใหม่นี้คำนี้มีอะไรทำเปิดแอปวิวค่ะจะดูแล้วอินมาคอมเมนต์ด้วยการจะคอมเมนต์ตอบกับเบสจ้ารถคาราคาซังเรารถแอมบูเลฟเราทำไมเราก็ตั้งชื่อไปละแอมบูเลฟ สายลุง ว่ะเพราะแท็กซี่ใส่ลุงใช่ไหม แล้วก็ต่อต้านเราอาชญากรรมเราอาจจะสู้ไม่ไหว เขาพูดอะไรในสาระค่ะอย่าไปฟั ต่ ง อต้านอะไรดีฝากด้วยนะคะแอปวิวนะคะ ต่อต้านอะไร ต่อ ต่อ ต้าน ต้านอะไร ต่อต้านยาเสพติด มึงเข้าใจป่ะมันก็ไม่มีสาระอยู่ดี